สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้พวกเขากลายเป็นผู้นำนวัตกรรมที่สร้างสรรค์มากพอที่จะได้ยินว่าพวกเขากำลังเค้นเอาข้อมูลเทคโนโลยีโดยการทรมานมนุษย์ต่างดาวมาดู F-35 Lightning II เครื่องบินขับไล่ล่องหนที่พัฒนาโดยทีมงาน Skunk Works ของ Lockheed Martin กันค่ะสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีกองทัพอากาศกองทัพเรือและนาวิกโยธินใช้เครื่องบินขับไล่ได้อย่างอิสระด้วยเหตุเช่นนี้จึงต้องใช้งบประมาณค่อนข้างมากในการพัฒนาและแนะนำเครื่องบินขับไล่ทีละลำกระทรวงกลาโหมสหรัฐจึงใคร่ควรถึงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่สามารถใช้ร่วมกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรเบิร์ตแมคนามาราซึ่งเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในปี 1961 มีคำสั่งให้โครงการ TFX พัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่กองทัพอากาศและกองทัพเรือสามารถใช้ร่วมกันได้หลังจากได้รับแรงกดดันด้านงบประมาณจากรัฐสภาจากโครงการ TFX เครื่องบินขับไล่ F111 จึงถือกำเนิดขึ้นอย่างไรก็ตามกองทัพเรือสหรัฐได้ยกเลิกการแนะนำ F111 และพัฒนาเครื่องบินขับไล่ F14 Tomcat เนื่องจากเครื่องบินขับไล่ F111 นั้นน้ำหนักเกินไปสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินและการพัฒนาเครื่องบินขับไล่แบบบูรณาการก็ล้มเหลวต่อมาในปี 1990 เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายและงบประมาณด้านการป้องกันลดลงอย่างมากในปี 1993 กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ตัดสินใจพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่สามารถใช้งานได้ร่วมกับกองทัพอากาศกองทัพเรือและนาวิกโยธินและเริ่มดำเนินการโครงการ JSF โครงการเครื่องบินขับไล่แบบบูรณาการ 3 เหล่าทัพในโครงการ JSF เครื่องบินสาธิต X-35 ของ Boeing และ X-32 ของ Lockheed Martin เข้าแข่งขันแต่ในปี 2001 เครื่องบิน X-35 ของ Lockheed Martin ได้รับเลือกให้เป็นผู้ชนะของโครงการ JSF เครื่องบิน F-35 ที่พัฒนามาจาก X-35 ซึ่งเป็นเครื่องบินสาธิตถูกพัฒนาเป็น 3 รุ่นคือ 1. F-35A สำหรับกองทัพอากาศ2. F-35B สำหรับนาวิกโยธินและ 3. F-35C สำหรับกองทัพเรือในลักษณะที่ให้มีการใช้ชิ้นส่วนต่างๆให้ได้เหมือนกันให้มากที่สุดเครื่องบิน F-35 ทั้ง 3 ประเภทมีเครื่องยนต์และรูปร่างที่แตกต่างกันเล็กน้อยขึ้นอยู่กับข้อกำหนดเครื่องยนต์ที่ใช้ใน F-35 คือเครื่องยนต์ F135 ซึ่งใช้ระบบพื้นฐานของเครื่องยนต์ F119 ของ F22 Raptor แต่ต่างจาก F119 ตรงที่ไม่มีหัวฉีดแว็กเตอร์แรงขับแต่ใช้เทคโนโลยีการล่องหนด้วยอินฟราเรดเพื่อลดความร้อนของเครื่องยนต์หากคุณดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ F-35 ในแต่ละรุ่น F-35A สำหรับกองทัพอากาศใช้เครื่องยนต์พื้นฐานและ F-35C สำหรับกองทัพเรือใช้เครื่องยนต์ที่มีความต้านทานที่เพิ่มขึ้นต่อการกัดกร่อนของเกลือซึ่งสะท้อนได้ถึงคุณลักษณะของกองทัพเรือ F-35C ยังใช้ลวดยึดเพื่อช่วยในการลงจอดเนื่องจากถูกใช้ในเรือบรรทุกเครื่องบินในการใช้ลวดยึดเพื่อลงจอดเครื่องบินจะต้องจับจังหวะและบินให้ช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้เข้าตำแหน่งลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินดังนั้นเพื่อปรับปรุงความสามารถในการบินด้วยความเร็วต่ำ F-35C ได้มีการนำปีกที่ใหญ่กว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ F-35A และ B ถ้าปีกมีขนาดใหญ่กว่าย่อมมีข้อได้เปรียบตรงที่สามารถบรรทุกน้ำหนักเชื้อเพลิงที่มากขึ้นเมื่อเครื่องบินขับไล่ต้องการลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินไม่สามารถลงจอดได้ทันทีแต่รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการลงจอดโดยจะต้องบินวนรอบๆเรือบรรทุกเครื่องบินสักระยะหนึ่งดังนั้นเรือบรรทุกอากาศยานจึงมีข้อเสียเพราะลดรัศมีปฏิบัติการของเครื่องบินแต่ F-35C มีรัศมีปฏิบัติการใกล้เคียงกับ F-35A เนื่องจากเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นนอกจากนี้ F-35C ยังได้รับการออกแบบให้สามารถพับปีกลงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พื้นที่บนเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีความยาวของทางวิ่งที่จำกัดดังนั้นแล้วลักษณะของ F-35B ที่พัฒนาขึ้นสำหรับนาวิกโยธินเป็นอย่างไรเครื่องยนต์ที่ใช้โดย F-35B เป็นเครื่องยนต์ที่มีหัวฉีดแบบปรับหมุนได้เพื่อให้สามารถบินขึ้นและลงจอดในแนวดิ่งใช้กับเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกและอาจกล่าวได้ว่าเครื่องยนต์และรูปทรงของ F-35B เป็นผลงานที่แสดงให้เห็นอีกครั้งถึงความสามารถในการพัฒนาที่โดดเด่นของทีม Skunk Works ของ Lockheed Martin ได้
ทีมงาน Skunkworks คิดค้นเทคโนโลยี Lift Fan หรือใบพัดยกทางสวนน้ำซึ่งเป็นวิธีการใหม่อย่างสมบูรณ์ในการตระหนักถึงความสามารถในการบินขึ้นและลงจอดในแนวดิ่ง Lift Fan ทำงานผ่านเพลาที่เชื่อมต่อกับเครื่องยนต์ในระหว่างการบินขึ้นหรือลงจอดในแนวดิ่งอากาศจะถูกดูดเข้าไปทางช่องลมเข้าที่ติดตั้งด้านหลังที่นั่งคนขับและแรงขับจะถูกสร้างขึ้นโดยลมที่อยู่ด้านล่างแรงขับที่เกิดจากอากาศในระหว่างการลงจอดในแนวดิ่งนั้นเกือบจะเหมือนกับแรงขับจากเครื่องยนต์และมันยังป้องกันไม่ให้อากาศร้อนจากเครื่องยนต์ไหลกลับเข้าสู่เครื่องยนต์หลังจากถูกสะท้อนบนพื้นดินทำให้ช่วยปรับปรุงเสถียรภาพเป็นอย่างมากซึ่งเป็นปัญหาในการขึ้นและลงจอดของเครื่องบินในแนวดิ่งและอย่างที่คุณเห็นบนหน้าจอแรงขับที่เกิดจากอากาศลิฟต์แฟนเมื่อมีการปรับหมุนหัวฉีดและเพื่อใช้สำหรับการบินขึ้นในระยะสั้นและลงจอดในแนวดิ่งยังทำหน้าที่เป็นเสมือนเบรกที่ลดความเร็วในการบินได้อีกด้วยนอกจากนี้หัวฉีดม้วนที่ติดตั้งทั้งสองด้านยังทำหน้าที่ปรับสมดุลการเคลื่อนตัวหมุนและการลงจอดในแนวดิ่งและที่ด้านหลังของลิฟต์แฟนยังจะมีช่องรับอากาศเสริมในขณะที่อากาศเข้าอย่างเพียงพอสู่เครื่องบินในระหว่างการบินมันมีบทบาทในการเติมอากาศที่ช่องรับอากาศเสริมเนื่องจากอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ไม่เพียงพอในระหว่างการลงจอดในแนวดิ่งดังนั้น X-32 ของ Boeing ซึ่งแข่งขันกับ F-35 จึงมีช่องรับอากาศขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนนกกระทุงF-35B มีพื้นที่บรรทุกเชื้อเพลิงน้อยกว่าเนื่องจากโครงสร้างที่ซับซ้อนดังกล่าวและรัศมีการทำงานลดลงประมาณ 25% เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆเมื่อพิจารณาจากความจุของอาวุธแล้ว F-35A และ C มีน้ำหนักอาวุธภายในเท่ากันที่ 5,400 ปอนด์และ 18,000 ปอนด์สำหรับอาวุธภายนอกขณะที่ F-35B มีน้ำหนัก 3,500 ปอนด์สำหรับอาวุธภายในและ 15,000 ปอนด์สำหรับอาวุธภายนอกติดตั้งปืนใหญ่ภายในเฉพาะ F-35A ของกองทัพอากาศส่วน F-35B และ C ต้องติดตั้งช่องภายนอกเพื่อติดตั้งปืนใหญ่สุดท้ายเรามาดูความสามารถของการรวมเซ็นเซอร์อันทรงพลังและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่ในเครื่องบินขับไล่ F-35A, B และ C กันค่ะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยที่สุดของ F-35 ที่เรียกว่า EOTS และ EODAS EOTS เป็นอุปกรณ์แรกที่รวม FLIR และ IRST เป็นเครื่องมือที่กำหนดเป้าหมายหรือกระเป๋าชี้เป้าที่ตรวจจับความร้อนเพื่อติดตามเป้าหมายและอาวุธนำวิถี FLIR เป็นเทคโนโลยีถ่ายภาพความร้อนโดยอาศัยรังสีอินฟราเรดที่ตรวจพบและ IRST เป็นอุปกรณ์ที่ตรวจจับและติดตามเป้าหมายตามรังสีอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากเป้าหมายEOTS เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการล่องหนของ F-35 ควบคู่ไปกับ EODAS เนื่องจากสามารถติดตามเป้าหมายด้วยรังสีอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากเป้าหมายโดยไม่ต้องใช้เรดาร์ไม่สามารถทราบระยะการตรวจจับที่แน่นอนของ EOTS ที่รวม FLIR และ IRST แต่วิดีโอที่คุณเห็นในตอนนี้คือหน้าจอที่สร้างภาพอาคารด้วย EOTS ในระยะทางประมาณ 90 กิโลเมตรเนื่องจากแสงแดดที่สะท้อนจากเมฆและอนุภาคในอากาศและความร้อนที่ร้อนขึ้นจากพื้นดินยังเป็นอินฟราเรดความสามารถของซอฟต์แวร์ในการกรองและระบุเป้าหมายอย่างแม่นยำจึงมีความสำคัญมากในแง่นั้นอาจกล่าวได้ว่าเซนเซอร์ฟิวชั่นและความสามารถของซอฟต์แวร์ของอุปกรณ์ EOTS ที่ติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่ F-35 นั้นดีมากนอกจาก EOTS แล้ว F-35 ยังติดตั้งระบบ EODAS ที่ตรวจสอบสภาพแวดล้อมรอบเครื่องบินขับไล่แบบ 360 องศาเพื่อตรวจจับเป้าหมายที่เป็นศัตรูเช่นเครื่องบินรบขีปนาวุธและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบพกพาและกระสุนปืนใหญ่ EODAS เป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์ที่พัฒนาจาก ANAAR 56 หรืออีกในหนึ่งก็คือ MLD ที่ตรวจจับขีปนาวุธที่ติดตั้งบน F-22 Raptor EODAS ติดตั้งใน 6 ตำแหน่งของ F-35 รองรับการตรวจจับและติดตามเป้าหมายการตรวจจับจุดยิงและการเลือกอาวุธตามเป้าหมายเป็นระบบการรับรู้สถานการณ์แบบ Multi-Function ที่โจมตีเป้าหมายร่วมกับ EOTSวิดีโอบนหน้าจอเป็นวิดีโอที่ติดตามขีปนาวุธนำวิถีปล่อยจากระยะ 1,300 กิโลเมตรโดยประสานข้อมูลจาก EODAS และเรดาร์ AESA ที่ติดตั้งบน F-35
ความสามารถในการรวมเซ็นเซอร์เหล่านี้ที่ F-35 มีอยู่นั้นได้รับการประเมินว่าดีที่สุดในบรรดาเครื่องบินขับไล่ที่มีอยู่อย่างไรก็ตามยังมีปัญหาที่แก้ไขไม่ได้สำหรับเครื่องบินขับไล่ F-35 เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ายังมีข้อบกพร่องอีก 7 รายการที่อยู่ในหมวดหมู่ที่ 1 ซึ่งจัดเป็นหมวดหมู่ที่มีข้อบกพร่องร้ายแรงโดยมีข้อบกพร่อง 4 รายการที่ได้รับการแนะนำวิธีแก้ไขและข้อบกพร่องอีก 3 รายการยังไม่ได้รับการแนะนำวิธีแก้ไขหากชมแล้วชอบรบกวนฝากกดติดตามแล้วแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันให้เยอะๆนะคะและท่านผู้ชมยังสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องสามารถดำเนินแบบนี้ต่อไปได้โดยการโอนเงินผ่านเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ